เกษียณอายุราชการนายชัยยุทธเสียงดีตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาโรงเรียนนนปูนวิทยาคมอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษประวัติการรับราชการเริ่มบรรจุเข้ารับราชการ 25 เมษายน 2548 ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมืองอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี 1 มิถุนายน 2549 ย้ายไปดำรงตำแหน่งนักวิชาการศึกษาสังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ1 มกราคม 2552 ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนโพสีสุวรรณวิทยาคมอำเภอโพสีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ1 ตุลาคม 2563 ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนโนนปูนวิทยาคมอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษจนถึงปัจจุบันคติประจำใจในการทำงานความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นความภาคภูมิใจในชีวิตรับราชการได้รับโล่เกียรติคุณ1 คนดีใต้ร่มพระบารมีพระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินเชิดชูเกียรติเป็นคนดีมีคุณธรรมทำงานทดแทนคุณแผ่นดินเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถปีพุทธศักราช 2556 ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นปีพุทธศักราช 2555 ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารปีพุทธศักราช 2563 ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้มีผลการปฏิบัติการสอนระดับดีเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาปีพุทธศักราช 2567 ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมปีพุทธศักราช 2568 สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกนกวรรณ นืบอิ่มเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 ในวาระเกษียณอายุราชการคุณครูชัยยุทธเสียงดีขอบคุณคุณครูที่อดทนทำงานหนักและอบรมสั่งสอนนักเรียนอย่างพวกเราครูคือแรงบันดาลใจของนักเรียนหลายๆคนสุดท้ายนี้ขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาววราการศรีภูลในฐานะประธานนักเรียนขอใช้โอกาสสำคัญนี้กล่าวความในใจที่มีต่อคุณครูชัยยุทธเสียงดีครูเปรียบเสมือนแสงสว่างที่คอยส่องทางให้พวกเราที่เป็นศิษย์ครูไม่เพียงแต่ถ่ายทอดความรู้ด้านวิชาการแต่ยังคงอบรมสั่งสอนเรื่องราวในชีวิตให้เราเติบโตเป็นคนดีมีวินัยและรู้จักคุณค่าในตนเองครูอดทนเสียสละทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจโดยไม่หวังสิ่งอื่นใดตอบแทนนอกเหนือจากความสำเร็จของศิษย์แม้จะถึงวาระเกษียณแต่คุณงามความดีของครูจะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดไปสุดท้ายนี้หนูขอเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนโนนปูนวิทยาคมกราบขอบพระคุณคุณครูจากหัวใจและขออวยพรให้ครูมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพร่างกายแข็งแรงและรับรู้ว่าศิษย์ทุกคนจะจดจำครูด้วยความกตัญญูเสมอสวัสดีครับเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนโนนปูนวิทยาคมและสวัสดีลูกนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับตลอดระยะเวลา6 ปีที่ผมได้มาทำงานอยู่ที่นี่ผมรักและผูกพันที่นี่และเหนือสิ่งอื่นใด
ผมได้รับความรัก ความอบอุ่น ความช่วยเหลือในด้านต่างๆมากมาย ที่นี่จึงเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของผม ที่ผมได้อุทิศแรงกาย แรงใจ ในการพัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับสถานศึกษาและรุ่นนักเรียน ก็รู้สึกใจหายที่ต้องลาจากด้วยเกษียณอายุราชการ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันเสมอมา ขอบคุณที่แบ่งปันในทุกๆเรื่อง ขอบคุณที่มีรอยยิ้มให้แก่กันเสมอ ขอบคุณที่นับถือกัน คิดถึงกัน ห่วงใยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความทรงจำของผมเสมอมาครับ แม้ว่าผมจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมพอจะช่วยได้ หรือให้ความร่วมมือได้ก็ยินดีครับ ท้ายนี้ผมขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสุขใจคิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังคำมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการสวัสดีครับ